อนนี้วัดเป็นทะเลแล้วนะคะวัดแหลมตะลุมพุกหรือว่าวัดโพธารามนะจ๊ะตอนนี้เป็นทะเลแล้วนะคะแรกคืนไม่ก่อยมีกล้องขึ้นราคาข้าวลูกๆค่ะแต่ละลูกมานะคะใหญ่โตมาโหระตึกไลค์นี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะดีแลบตะลุงพุกวัดแรบตะลุงพุกทุกวัดโพธารามนะคะ